สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เอกนัทสตูดิโอนะครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการเรียนไพ่ยิปซีนะฮะก็ห่างหายไปนานเพราะว่าจริงๆมีภารกิจก็คือการไปทำไพ่ของตัวเองนั่นเองนะฮะก็เป็นเซตทาโร่ยูนิเวิร์สนะครับเดี๋ยวยังไงเสร็จมีความคืบหน้าขนาดไหนเดี๋ยวก็จะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามกันด้วยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะฮะหรือว่าคนที่สนใจในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีเนี่ยสามารถนำความรู้ แล้วก็ในเรื่องของการอ่านไพ่ในการเข้าใจคอนเซปต์ไพ่นะครับที่มาที่ไปของไพ่อะไรต่างๆเนี่ยสามารถเอาไปประกอบอาชีพก็ได้หรือว่าใครที่อยากจะเอาไว้อ่านเองหรือว่าอยากจะเช็คดวงตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะว่าจริงๆในเรื่องของศาสตร์ไพ่ยิปซีนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูง่ายครับถ้าเข้าใจในคอนเซปต์ของไพ่ถึงว่าไพ่ทั้งหมดจะมีทั้ง78ใบเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องยากครับที่เราจะจำไพ่ทุกใบได้ อาศัยความคุ้นเคยหรือว่าเราดูเขาบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถอ่านไพ่ได้แม่นยำแล้วก็สามารถจำคอนเซ็ปต์ไพ่ได้แน่นอนเพราะว่าในเรื่องของไพ่ยิปซีความง่ายของเขาก็คือในเนื้อหาในเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็อยู่บนหน้าไพ่อยู่ละถ้าเราเข้าใจคอนเซ็ปต์หรือว่าเราอ่านไพ่เป็นเนี่ยฮะเราก็จะสามารถศึกษาได้สามารถจำได้สามารถเข้าใจคอนเซ็ปต์แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องของไพ่เนี่ยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าค่อนข้างที่จะไม่มีแพทเทิร์นที่ตายตัวเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไพ่หนึ่งใบเนี่ยเขาก็มีความหมายของเขาอยู่ในตัวแล้วก็ความหมายของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันมันอยู่ที่ว่าเราจะดูในเนื้อหาไหนนะครับอยู่ที่คำถามของคนที่จะถามไพ่ว่าเราอยากรู้เรื่องอะไรเพราะว่าไพ่แต่ละใบครับคนละเรื่องเนี่ยเขาก็อาจจะทำนายได้คนละอย่างแล้วที่สำคัญครับที่เหนือไปกว่านั้นก็คือการอ่านไพ่หลายๆใบร่วมกันก็คือสามารถปลุกเรื่องราวได้หรือว่าดูเนื้อหาที่เหมือนภาพยนตร์นะฮะคนละซีนคนละไทม์ไลน์หรือว่าคนละ เขาเรียกอะไรคนละฟุตเทจเนี่ยเราสามารถอ่านไพ่ถ้าเราอ่านบ่อยๆเนี่ยเราเข้าใจคอนเซปต์ไพ่เนี่ยเราก็สามารถอ่านผสมผสานกันแล้วก็ผูกเป็นเรื่องราวได้แล้วก็โดยความเข้าใจโดยที่แบบมันไม่ได้ยากเกินความเข้าใจของเรานะครับอันนี้ก็คือจุดประสงค์ของการที่ผมทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนมีความรู้นะครับนอกเหนือจากไพ่ยิปซีเนี่ยจะเป็นสามารถทำนายได้จริงๆเรื่องของภาพหรือว่างานศิลปะหรือว่าเนื้อหาของในภาพนั่นนะฮะมันก็น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่าเนื้อหาบางครั้งเนี่ยมันก็อ้างอิงมาจากปกรณำหรือว่าบางเนื้อหาเนี่ยก็อ้างอิงมาจากเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์เนี่ยดังนั้นก็ในเนื้อหาผมอาจจะไม่ลงดีเทลเยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็อาจจะมีแทรกบ้างอะไรนะครับวันนี้ก็มาถึงไพ่ใบที่16ของเรานะครับไพ่ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือ The Devil นะฮะไพ่ต่อมาก็ไพ่เบอร์16ก็คือ The Tower ชื่อ The Tower นะครับหรือว่าถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยก็คือตึกพังหรือว่าตึกถล่มนั่นเองเราดูจากหน้าไพ่นะครับเราก็จะเห็นเป็นรูปตึกแล้วก็มีสายฟ้าฟาดนะครับคราวนี้เรามาดูอิทธิพลของไพ่ The Tower ครับไพ่ The Tower ครับมีอิทธิพลของดาวอังคารและก็ธาตุไฟ ดาวอังคารครับในทางโหราศาสตร์ครับก็คือดาวที่เกิดความขัดแย้งดาวที่อุบัติเหตุสมมติถ้าพื้นดวงของใครนะครับช่วงนี้ดวงดาวอังคารเข้าก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องเลือดตกยางออกมีเรื่องของอุบัติเหตุมีเรื่องของปากเสียงมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแหวงดังนั้นครับไพ่เดอะทาวเวอร์ครับก็คือเรื่องของการที่เกิดอะไรขึ้นแบบที่มันปัจจุบันทันด่วนและเป็นส่วนมากจะเป็นเรื่องที่รุนแรงแล้วบางเรื่องเนี่ยอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนคนนั้นไปเลยก็ได้ยิ่งประกอบด้วยมีอิทธิพลของธาตุไฟเข้าไปไพ่ใบนี้ต้องบอกเลยว่าครับรุนแรงมากไพ่ดาวอังคารครับถ้าตามปกรณำนะครับก็คือเทพแอริสนะครับแอริสก็คือเทพแห่งสงครามหรือว่าเทพเจ้ามาของโรมันนั่นเองอย่างที่บอกนะครับก็คือกรีกกับโรมันเนี่ยเป็นเทพเจ้าองค์เดียวกันแต่ว่าชื่อเรียกเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป เพราะว่าโรมันเนี่ยก็คือต้องเข้าใจว่าอิทธิพลอารยธรรมของเขาเนี่ยเขาเจริญมาหลังกรีกส่วนมากเขาก็จะเอาดึงเทพเจ้าหรือว่าอารยธรรมหรือว่าแนวความคิดของกรีกนะครับเข้ามาในอารยธรรมของเขาดังนั้นเทพจริงๆก็คือเทพองค์เดียวกันแต่ว่าเรียกคนละชื่อดังนั้นบางเทพนะครับเราอาจจะชินกับชื่อที่เป็นกรีกบางเทพนะครับเราอาจจะชินกับชื่อที่เป็นโรมันอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะดังนั้นนะครับเทพแอริสนะครับแอริสเราจะเห็นว่าเป็นเทพที่นิยมสงครามนี่เป็นเทพที่นิยมความรุนแรงตรงไหนที่มีความขัดแย้งนะครับเราก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยก็ได้จากการยุแย่หรือว่าการเข้าไปแทรกแซงของเทพแอริสนั่นเองเทพแอริสครับถึงแม้จะเป็นเทพแห่งสงครามครับแต่ถ้าเราลองไปดูประวัติของเทพแอริสดีๆนะฮะเราก็จะเห็นว่าไม่ค่อยชนะเท่าไหร่นะฮะเป็นสงครามที่เข้าไปร่วม
แต่ว่าส่วนมากก็จะมีความวอดวายอะฮะแต่ว่าไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่ซึ่งเทพเทพีที่ชนะสงครามส่วนมากก็จะเป็นอาทีนาครับที่เป็นเทพีแห่งสติปัญญาแล้วก็เทพีแห่งสงครามแล้วก็ชนะด้วยเทพแอริสครับแทบจะไม่ค่อยชนะสงครามสักเท่าไหร่ครับมีแต่ความวอดวายว่ากันอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าชาวกรีกครับจะไม่ค่อยนิยมบูชาเทพแอริสเท่าไหร่เพราะว่าชาวกรีกเนี่ยส่วนมากจะมีพวกจะเป็นนักคิดนักเขียนนะครับนักอภิปรัชญาซะมากกว่าดังนั้นจะบูชาเทพอาทีนาหรือว่าเทพองค์ไหนก็ได้นะฮะที่ส่วนมากจะเน้นทางปัญญาแต่ว่าชาวโรมันตรงกันข้ามกันครับเมื่อจะทำสงครามหรือว่าจะอะไรนะครับมักจะบูชาเทพแอริสอันนี้ก็คือค่านิยมของสังคมแล้วก็ค่านิยมของวัฒนธรรมนั้นๆโดยความหมายของไพ่ตึกพังครับถ้าเราดูจากตัวหน้าไพ่เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเป็นหอคอยครับซึ่งหอคอยเนี่ยจริงๆตามตำนานเนี่ยมันมีหลายตำนานมากทั้งในเรื่องของแถบซูเมเรียนแถบเมโสโปเตเมียทั้งในไบเบิลนะครับก็จะเรียกชื่อต่างกันแต่อย่างเช่นในไบเบิลเนี่ยอาจจะเรียกหอคอยบาเบลแต่ว่าตามแต่ละตำนานแต่ละอารยธรรมนะครับความหมายของไพ่หอคอยเนี่ยจะคล้ายๆกันก็มีเรื่องที่ว่าก็คือมนุษย์เนี่ยครับเมื่อรวมกลุ่มกันมากๆอยู่กันมากๆก็เริ่มจะท้าทายอำนาจของเทพหรือว่าท้าทายอำนาจของพระเจ้าก็คือมีการสร้างหอคอยขึ้นมาเพื่อจะขึ้นไปสู่สวงสวรรค์เพื่อจะไปแตะสวรรค์ดังนั้นครับเทพหรือว่าพระเจ้าเนี่ยก็พิโรธก็เลยใช้สายฟ้าฟาดครับทำให้หอคอยนั้นถล่มลงมาแล้วก็มนุษย์หลังแต่ก่อนนะฮะมนุษย์พูดภาษาเดียวกันสื่อสารกันเป็นภาษาเดียวกันนะฮะเมื่อภาษาเดียวกันสื่อสารกันรู้เรื่องก็เลยพยายามท้าทายอำนาจของเทพเจ้าหรือว่าพระเจ้าคราวนี้ครับเมื่อเทพเจ้าหรือพระเจ้าไม่ทรงปลื้มนะฮะก็เลยสั่งทำลายหอคอยบาเบลด้วยการใช้สายฟ้าฟาดเนี่ยมนุษย์ก็เลยแตกกระสานซ่านเซนครับเลยไม่แล้วก็กลายเป็นพูดจากการสาปแช่งเนี่ยก็เลยกลายเป็นพูดคนละภาษาไปซะก็เลยแตกกระสานซ่านเซนไปก็ไม่สามารถท้าทายอำนาจเทพเจ้าได้เหมือนแต่ก่อนอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของไพ่เดอะทาวเวอร์ครับดังนั้นเราจะเห็นเลยครับว่าไพ่เดอะทาวเวอร์ครับเป็นไพ่ที่ห่อสูงเสียดฟ้าเกือบไปถึงสวรรค์แต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็ถูกสายฟ้าฟาดเข้ามาดังนั้นคอนเซปต์ของไพ่ทาวเวอร์ก็คือบางครั้งนะครับคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะไปสู่จุดสูงสุดหรือว่าสู่จุดที่นึกว่าตัวเองปลอดภัยละหรือว่าจุดที่สงบละนะฮะนึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าบางเหตุการณ์ก็อยู่จู่ๆก็เหมือนฟ้าผ่ากลางวันอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะฮะฟ้าผ่ากลางวันก็ทำให้จู่ๆเหมือนคนเกิดอุบัติเหตุนะฮะก็คือไม่คาดฝันอะไรก่อนเหตุการณ์ในคนที่เจออิทธิพลของไพ่เดอะทาวเวอร์ครับก็คือจะเจออะไรที่ไม่คาดฝันหรือว่าตัวเองไม่คิดฝันมาก่อนแล้วเหตุการณ์นั้นนะครับจะสามารถจะทำให้ชีวิตเนี่ยพลิกผันไปในทางดีก็ได้หรือว่าทางร้ายก็ได้แต่ที่สำคัญครับเป็นเหตุการณ์คล้ายๆเดอะเดทก็คือมักจะจบอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วถึงไปเจอสิ่งใหม่ๆอารมณ์คอนเซปต์จะคล้ายๆกันแต่ว่าในทางของเดอะทาวเวอร์ส่วนมากจะเป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันแล้วก็จะไปในทางที่ไม่ดีซะมากกว่านะอย่างเช่นจู่ๆฉันมีตำแหน่งงานเป็นผู้จัดการบริษัทแล้วจู่ๆวันดีคืนดีผ่านไปก็นึกว่าตำแหน่งตัวเองมั่นคงแล้วอะไรเงี้ยแล้วจู่ๆโดนเลย์ออฟออกเฉยเลยอะไรเงี้ยหรือว่าบริษัทเจ๊งไปเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์เดอะทาวเวอร์ดังนั้นครับให้เดอะทาวเวอร์ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งไหนนะฮะดูจากหน้าไพ่นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นราชาเป็นตำแหน่งไหนอะไรก็ช่างคุณก็ไม่สามารถพ้นกฎแห่งกรรมไปได้หรือว่าใครก็ช่างนะครับนึกว่าตัวเองอยู่จุดสูงสุดแล้วก็สามารถพังทลายมาได้เช่นกันอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของไพ่ทาวเวอร์นะให้จำคอนเซปต์ภาพรวมเอาละกันนะฮะตอนนี้ถ้ามองในเรื่องของงานครับก็คือธุรกิจเริ่มพังนะฮะหรือว่าอยากรีเริ่มธุรกิจอะไรใหม่ๆก็คือเปลี่ยนใจแบบปัจจุบันทันด่วนเปลี่ยนใจแบบกระทันหันก็ได้ครับถ้ามองในเรื่องของเงินครับก็คือเรื่องของการล้มละลายหรือว่าจู่ๆก็ล้มละลายเฉยเลยหรือว่ามีเรื่องที่โดนฟ้องร้องออกมาโดยไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าโดนหุ้นส่วนหักหลังโดนหุ้นส่วนทรยศหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ช่างครับที่เกี่ยวกับว่าจู่ๆเราเคยมีเงินแล้วจู่ๆโดนฟ้องร้องหรือว่าโดนโกงโดนอะไรไปทันทีนะฮะเรื่องของความรักครับให้เดอะทาวเวอร์ครับถ้าเป็นในเรื่องของความรักจู่ๆก็โดนหักหลังโดนทรยศหรือว่าจู่ๆมีในสถานการณ์นะครับอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องฟ้องหย่าอะไรก็ได้นะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของความรักในส่วนสุขภาพครับสุขภาพก็คืออาจจะถ้าใครเจอในเรื่องของไพ่เดอะทาวเวอร์ครับถ้ามีการเดินทางเนี่ยถ้างดไปได้ก็ควรจะงดหรือว่าการที่จะเดินทางการไปทำงานหรือว่าการที่จะใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยก็ควรจะใช้สติมากขึ้นเพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวกับเรื่องของการอุบัติเหตุในเรื่องของการที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบกระทันหันครับส่วนมากจะเป็นเรื่องแบบกระทันหัน
โดยส่วนมากนะครับถ้ามีไพ่เดอะชาริออตเข้ามาเนี่ยแล้วก็มีไพ่เดอะทาวเวอร์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุทางรถยนต์หรือว่าอุบัติเหตุจากการเดินทางแล้วก็ส่วนมากจะเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะฮะส่วนเรื่องของอาชีพนะครับจริงๆเรื่องของอาชีพก็ในทาวเวอร์เนี่ยครับถ้าไม่นับถึงเรื่องงานนะถ้าเรื่องงานเนี่ยกับเรื่องอาชีพจะคนละเรื่องกันนะครับถ้าเป็นเรื่องงานก็คืออาจจะตกงานหรือว่าเปลี่ยนงานกระทันหันหรือว่าโดนให้ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นในเรื่องของอาชีพครับก็คืออย่างเช่นรถเช่าเป็นเรื่องของการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเป็นธุรกิจที่กินดอกเบี้ยหรือว่ากินหัวคิวอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเข้าไปทางเดอะทาวเวอร์เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นคอนเซปต์คร่าวๆของไพ่เดอะทาวเวอร์นะครับยังไงก็คลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าในการที่จะเอามาเรียนไพ่ยิปซีกันต่อไปนะครับสวัสดีครับ